เชื่อไหมครับว่าภาพ3มิติที่คุณกำลังดูอยู่ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดจากเว็บไซต์ NASA หรือใช้โปรแกรมขั้นสูงในการทำขึ้นมาเลยครับความน่าทึ่งของมันก็คือถูกสร้างจาก Gemini 3 โมเดลตัวล่าสุดที่ Google เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อไม่นานมานี้นะครับและใช้ควบคู่กับโหมด Canvas ที่หลายคนอาจไม่เคยใช้มาก่อนวันนี้ Ready Planet Chip จะมาแชร์เทคนิคเหล่านี้ให้คุณเองเพื่อที่จะทำให้งานของคุณดูล้ำกว่าคนอื่นใช้งานยังไงไปดูกันเลยครับคอร์ส Gen AI for Business จาก Ready Planet คอร์สเดียวที่สอนให้คุณใช้ ChatGPT Google Gemini และเครื่องมือ AI อื่นๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้จริงสมัครเลยที่ readyplanet.com หรือโทร 02-016-6789เวลาที่เราคุยกับ Gemini ในโหมดปกติเนี่ยมันจะจบในแชทหน้าเดียวตามที่เราคุ้นเคยกันใช่ไหมครับแต่ว่าการใช้ Canvas เนี่ยมันคือการเปิดพื้นที่ใหม่ที่จะเด้งขึ้นมาทางด้านขวามือเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถแก้ไขข้อความปรับแต่งกราฟหรือแม้กระทั่งการเขียนโค้ดแล้วก็มองเห็นงานภาพรวมเนี่ยได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับคล้ายๆกับการมีกระดานไว้บอร์ดส่วนตัวเลยซึ่งเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูตามตัวอย่างนี้นะครับ 1. Interactive Dashboardโจทย์ข้อนี้เนี่ยเหมาะสำหรับหลายๆคนที่ทำงานแล้วต้องมีการวิเคราะห์ตัวเลขอยู่เป็นประจำนะครับซึ่งปกติเนี่ยเราอาจจะใช้วิธีในการเก็บข้อมูลใน Google Sheet ใน Excel แล้วก็ใส่สูตรคำนวณหรือแม้กระทั่งการทำ Pivot เพื่อประมวลผลข้อมูลแล้วก็ใช้ไฟล์นั้นเปิดเลยหรือแม้กระทั่งว่าตัดแปะตารางลงสไลด์กันใช่ไหมครับซึ่งวิธีแบบนี้เนี่ยมันอาจจะดูน่าเบื่อไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าถ้าใช้ข้อมูลแบบเดียวกันเนี่ยมาทำให้ดูน่าสนใจมากขึ้นโดยการใช้ Gemini เนี่ยช่วยแปลงข้อมูลดิบเป็น Interactive Dashboard หรือว่า Dashboard ที่เราสามารถเข้าไปคลิกเข้าไปปรับแต่งข้อมูลหรือแม้กระทั่งการเลือกฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยจะมีวิธีการใช้งานยังไงบ้างนะครับขั้นแรกนะครับให้เราเตรียมไฟล์ข้อมูลขึ้นมาก่อนนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันคือ Google Sheet ตัวอย่างที่ผมสมมุติตัวเลขขึ้นมานะครับโดยให้เราเนี่ย export ข้อมูลออกมาเป็นไฟล์ CSV ก่อนนะครับถ้าใน Google Sheet เนี่ยวิธีในการดาวน์โหลดไฟล์ออกมานะครับให้ไปที่เมนูไฟล์นะครับหลังจากนั้นให้เลือกดาวน์โหลดแล้วก็เลือกเป็น CSV ตามนี้ได้เลยครับพอเราเตรียมไฟล์ข้อมูลเสร็จแล้วนะครับให้เราเปิดมาที่ Google Gemini นะครับแล้วก็เลือกปุ่มบวกตรงนี้นะแล้วก็เลือกอัปโหลดไฟล์เข้าไปได้เลยนะครับโดยไฟล์ที่เราเลือกเนี่ยก็จะเป็นไฟล์ .csv ที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้แหละครับหลังจากนั้นเนี่ยถ้าใครจะใช้การแนบไฟล์ Google Sheet ลงไปเลยเนี่ยก็ให้เลือกการเพิ่มจาก Drive เข้าไปแทนนะครับแล้วก็เลือกไฟล์ Google Sheet ตามที่ต้องการนะครับหลังจากที่เราแนบไฟล์เสร็จแล้วเนี่ยให้เลือกที่เครื่องมือนะครับแล้วก็เลือกคำว่า Canvas นะครับแล้วก็ตัวโมเดลเนี่ยอยากให้เลือกเป็นตัว3 Pro เอาไว้ด้วยนะครับทีนี้มาต่อกันที่ตัวคำสั่งนะครับไฟล์ที่แนบคือข้อมูลรายงานการขายแล้วก็กด Shift Enter ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับสิ่งที่ต้องการให้ทำคือ 1. อ่านไฟล์ให้ละเอียดและครบถ้วน 2. ช่วยสร้างเป็น Interactive Dashboard ที่มีสถิติกราฟและฟิลเตอร์คำสั่งนี้เนี่ยมันคือคำสั่งที่จะใช้อธิบายกับ Google Gemini นะครับว่าไฟล์ที่เราแนบเข้าไปเนี่ยมันคือไฟล์อะไรถ้าใครใช้สถิติอื่นๆเนี่ยก็ให้อธิบายไปตามไฟล์ที่เรามีนะครับส่วนคำสั่งเนี่ยก็คือให้เขาเข้าไปอ่านให้ละเอียดแล้วก็ครบถ้วนด้วยนะครับซึ่งถ้าเราไม่ได้สั่งให้ละเอียดแล้วก็ครบถ้วนเนี่ย Gemini อาจจะอ่านมาแค่บางส่วนก็ได้อยากให้กำกับตรงนี้เอาไว้นะครับแล้วก็ส่วนที่2เนี่ยก็คือให้เราระบุลงไปครับว่าเราอยากได้แดชบอร์ดที่มันมีอะไรบ้างถ้าใครอยากได้พวกฟีเจอร์อื่นๆในแดชบอร์ดเพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็ลองบรรยายเข้าไปเพิ่มในข้อ2นี้ได้นะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรากดส่งเข้าไปได้เลยครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นการรอให้ทาง Google Gemini เนี่ยเขามีการประมวลผลข้อมูลของเราให้ก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อประมวลผลเสร็จแล้วทาง Google Gemini เนี่ยก็จะมีการคิดแล้วก็การใช้ reasoning ประมาณตามที่เห็นตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีการเริ่มเขียนโค้ดขึ้นมาบน Canvas ตามโจทย์ที่เราสั่งไปเมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะครับโอเคครับตอนนี้ทาง Gemini เนี่ยได้มีการเขียนโค้ดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองสั่งให้ Gemini เนี่ยมีการพัฒนาแดชบอร์ดนี้เพิ่มอีกนิดนึงนะครับก็สามารถพิมพ์คำสั่งลงไปทางด้านซ้ายมือด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับผมจะสั่งว่าช่วยทำให้บนแดชบอร์ดนี้สามารถอัปโหลดไฟล์ CSV ได้ด้วยหน่อยเพื่อที่จะทำให้เหมือนกับว่าเวลาที่เราใช้งานในอนาคตแล้วข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยมีอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามานะครับเราจะได้อัปโหลดไฟล์ CSV ใหม่เข้าไปแล้วก็แปลผลตัวเลขออกมาให้มันเป็นไปตามข้อมูลที่มีนะครับนอกจากอัปโหลดไฟล์ CSV แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองสั่งเพิ่มเข้าไปอีกนะครับว่าและให้ทำเป็น HTML ให้ด้วยเพื่อที่จะได้นำไปเซฟใน Notepad และเปิดใช้งานบนคอมได้เลยโอเคครับสำหรับในขั้นตอนนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะทำอะไรอื่นๆเพิ่มเติมยกตัวอย่างเช่นอยากจะปรับฟอนต์ให้มันเป็นฟอนต์อะไรก็แล้วแต่นะครับของ Google Font นะครับหรือปรับสีปรับค่าตัวแปรปรับคำอธิบายต่าง
ตรงเนี้ยเราสามารถพิมพ์เป็นภาษาพูดไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็คือกดส่งเข้าไปเพิ่มนะครับโอเคครับตอนนี้แดชบอร์ดของผมมีการทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่ผมได้เห็นเนี่ยก็คือเขามีการทำตัวแดชบอร์ดตามที่เห็นตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบตัวฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับว่าถ้าเลือกภูมิภาคเนี่ยโอเคข้อมูลมันก็จะมีการเปลี่ยนไปตามที่เลือกนะครับจะเป็น east north south west อะไรอย่างเงี้ยลองสังเกตดูนะครับข้อมูลเนี่ยมันจะไม่ใช่ตัวเลขที่เป็นตัวเลขสรุปออกมานิ่งๆนะครับแต่ว่ากราฟเนี่ยมันมีแอนิเมชันนะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนข้อมูลตามข้อมูลที่มันมีอยู่จริงนะครับให้ไปตามฟิลเตอร์ที่เราเลือกได้ด้วยนะครับโอเคหรือแม้กระทั่งว่าการเลือกแคตตากรีอย่างเช่นเป็นพวกบุ๊กเนี่ยผมลองเลือกดูนะครับก็ข้อมูลมันก็จะเปลี่ยนไปตามตรงนี้นะครับหรือว่าจะเป็นตัว clothing ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับลองเลือกอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเปลี่ยนไปคล้ายๆกันเลยนะครับหรือแม้กระทั่งว่าจะเป็นเซลล์เพอร์เซนก็จะเป็นเซลล์ที่ขายเป็นรายบุคคลนะครับสถิติรายบุคคลเนี่ยอย่างเช่นอลิสกดเลือกเข้าไปปั๊บก็จะเป็นตัวเลขของคนนี้นะครับลองสังเกตดูนะครับอันนี้มันคือแดชบอร์ดที่ถือได้ว่าค่อนข้างว้าวกว่าการเปิด Excel เปิด Google Sheet เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นข้อมูลที่สรุปตัวเลขออกมาให้เราเห็นนะครับทีนี้พอเราปรับแต่งแดชบอร์ดจนเราพอใจแล้วเนี่ยเราสามารถเซฟเป็นไฟล์ .html มาไว้บนคอมเราได้นะครับโดยการกดที่ปุ่มแชร์ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกคัดลอกเนื้อหาทีนี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือให้เราเปิดโปรแกรม Notepad ขึ้นมานะครับแล้วก็กด Ctrl V หรือว่าเป็นการวางโค้ดที่เรา Copy มาเมื่อสักครู่นี้นะครับการเซฟเนี่ยให้ไปที่เมนูไฟล์แล้วก็เลือกเป็น Save As ให้เราพิมพ์ชื่อไฟล์นะครับแล้วก็ตามด้วย .html เป็นตามนี้ได้เลยนะครับหลังจากนั้นตัว Save As Type เนี่ยให้เราเลือกเป็น All File ครับแล้วก็กด Save ได้เลยครับโอเคเพียงเท่านี้เนี่ยก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเปิดตัวไฟล์ .html ให้ดูกันนะครับว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับและนี่ก็คือหน้าตาของแดชบอร์ดที่เซฟออกมาเป็นไฟล์ .html นะครับจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วมันยังสามารถใช้งานคล้ายๆกับบน Google Gemini ได้เลยนะครับเพราะอันนี้มันคือโค้ดที่มีการเขียนเอาไว้นะครับรูปแบบแล้วก็หน้าตาหรือแม้กระทั่งฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยถือได้ว่าทำงานได้ตรงตามที่เราต้องการแล้วนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยถ้าเรามีข้อมูลใน Google Sheet ที่มันเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆเนี่ยจนอัปเดตขึ้นไปนะครับเราก็สามารถใช้วิธีเดิมได้ครับก็คือการอัปโหลดไฟล์ .csv ที่เราดาวน์โหลดมาจาก Google Sheet นะครับเข้าไปผ่านตัวปุ่มตรงนี้หลังจากนั้นเนี่ยข้อมูลบนแดชบอร์ดอันนี้เนี่ยมันก็จะแปลผลแล้วก็ประมวลผลออกมาตามข้อมูลที่เราอัปโหลดเข้าไปใหม่นะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยก็คือการดูสถิติหรือแม้กระทั่งการนำเสนอข้อมูลตัวเลขในห้องประชุมเนี่ยจะดูน่าตื่นเต้นขึ้นมากๆนะครับด้วย Interactive Dashboard แบบนี้เลยนะครับลองนำไปใช้กันดูนะครับ 2. สร้าง Presentation ใช่แล้วครับทุกคนฟังไม่ผิดล่าสุดเนี่ย Google Gemini สามารถช่วยสร้าง Google Slide ที่สวยงามประมาณนึงให้เราได้แล้วนะครับโดยวิธีในการทำจะเป็นแบบนี้นะครับโดยเริ่มต้นนะครับเราสามารถให้เขาเนี่ยช่วยหาข้อมูลเรื่องที่ต้องการได้นะครับแล้วก็สร้างเป็น Google Slide ให้ได้เลยนะครับหรือแม้กระทั่งว่าเราจะแนบเป็นไฟล์ข้อมูลดิบที่เรามีอยู่แล้วลงไปแล้วก็ให้ทาง Gemini เนี่ยช่วยสร้าง Google Slide ให้ด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าเราต้องการจะให้เขาช่วยหาข้อมูลให้ก็สามารถพิมพ์พร้อมลักษณะประมาณนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าอยากให้ต่อท้ายตัวคำสั่งเอาไว้หน่อยนะครับว่าและช่วยสร้างเป็น Google Slide ให้ด้วยตามตัวอย่างตรงนี้เลยนะครับหลังจากที่พอพิมพ์พร้อมเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดเลือกเครื่องมือที่เป็น Canvas ขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็ใช้โมเดลที่เป็น3 Pro เหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นก็กดส่งคำสั่งเข้าไปได้เลยครับตัวพร้อมที่เราสั่งเข้าไปเนี่ยคือเราต้องการที่จะให้เขาเนี่ยหาข้อมูลมาให้เราก่อนยกตัวอย่างเช่นในคำสั่งนี้เนี่ยผมก็จะให้หาเหมือนเรื่องพวกวิกฤตฝุ่น PM 2.5 ในจังหวัดเชียงใหม่ช่วงปี 2024 ถึง 2025 ประมาณนี้นะครับสรุปออกมาเป็น Executive Summary ด้วยแล้วก็เล่าในมุมมองของนักโบราณคดีนะครับพอได้ข้อมูลทั้งหมดออกมาแล้วเนี่ยก็ให้ช่วยสร้างเป็น Google Slide ให้นะครับทีนี้พอส่งคำสั่งเข้าไปเนี่ยก็อาจจะต้องรอให้ทาง Gemini เนี่ยไปรวบรวมข้อมูลแล้วก็นำมาปรุงเป็นตัว Google Slide ให้เรานะครับโอเคครับตอนนี้เนี่ยทาง Google Gemini ได้มีการทำ Google Slide มาให้ผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถดูตัว Presentation ที่ทาง Google Gemini สร้างเอาไว้บน Google Gemini แบบนี้ได้เลยนะครับสามารถกดเลื่อนหน้าแล้วก็ลองดูผลลัพธ์ตามนี้ได้เลยนะครับว่ามันมีข้อมูลตรงตามที่เราอยากได้ไหมแล้วก็ถูกต้องไหมนะครับอาจจะต้องลองไปเช็คอีกทีนึงนะครับถ้าเราพึงพอใจกับผลลัพธ์ตามที่เห็นตรงนี้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะ Export ออกมาเป็น Google Slide ได้โดยการกดที่ปุ่มส่งออกเป็นสไลด์ตรงนี้นะครับแล้วก็รอให้ทาง Gemini เนี่ยเขาประมวลผลแล้วก็สร้างเป็นไฟล์ Google Slide อีกสักครู่นึงนะครับระหว่างรอทาง Gemini สร้าง Google Slide ให้ถ้ามาลองดูผลลัพธ์ตามที่เขาส่งมาให้เนี่ยถือได้ว่าคะแนนเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่ประมาณ6เต็ม10 7เต็ม10เลยนะครับมีการวาง headline มีการวางคำอธิบายรวมถึงการเจเนเรตรูปภาพเนี่ยก็ถือได้ว่าเอาไปทำต่ออีกนิดเดียวเนี่ยมันก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับมีการจัด layout ให้ด้วยถือว่าสวยงามประมาณนึงนะครับแทนที่เราจะต้องมาสร้างข้อมูลเหล่านี้บน Google Slide ด้วยตัวเองอาจจะใช้เวลา1วัน2วันหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยในการสร้าง Presentation เนี่ยได้ค่อนข้างดีมากๆเลยโอเคตอนนี้ทาง Gemini มีการ generate ตัว Google Slide ให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถ
ถกดที่ปุ่มเปิดสไลด์ตรงนี้ได้เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวเบราว์เซอร์เนี่ยมันก็จะเด้งมาที่ตัวโปรแกรมหรือว่าเป็นตัวแอปพลิเคชันที่เป็น Google Slide ให้เรานะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยก็คือเราก็สามารถที่จะมาปรับแต่งค่าต่างๆได้นะครับอันนี้รูปภาพมันอาจจะไม่ได้โหลดนะครับเรามีการสามารถเข้าไปแก้ได้หรือแม้กระทั่งว่าเป็นพวกตัวหนังสือที่มันอาจจะเกินบรรทัดอยู่ก็อาจจะปรับตัวหนังสือปรับขนาดฟอนต์อะไรให้มันพอดีตามสไลด์นะครับจริงๆถือได้ว่าค่อนข้างทุ่นแรงแล้วก็สวยงามประมาณนึงเลยนะครับลองนำไปใช้กันดูนะครับสำหรับใครที่มีข้อมูลตัวหนังสือแบบข้อมูลดิบๆนะครับอยู่แล้วก็อยากจะให้ตัว Google Gemini เนี่ยนำข้อมูลที่เรามีมาทำเป็น Google Slide ให้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับโดยวิธีการเนี่ยก็คือให้เราเลือกแนบไฟล์ตามที่เราต้องการเข้าไปนะครับขั้นแรกเนี่ยก็คือให้เราอธิบายก่อนว่านี่คือไฟล์ข้อมูล Company Overview ของธุรกิจ Ready Solar แล้วก็มีการกำหนดคำสั่งเข้าไปนะครับว่าสิ่งที่อยากให้คุณทำคือ 1. เข้าไปอ่านไฟล์แนบนี้ให้ละเอียดและครบถ้วน 2. ช่วยเอาข้อมูลทั้งหมดนี้มาทำเป็น Google Slide ให้หน่อยเพื่อที่จะนำไปใช้เป็น Company Profile Presentation โอเคครับหลังจากนั้นเนี่ยก็คืออย่าลืมนะครับเลือกเครื่องมือแล้วก็เลือก Canvas ด้วยนะครับแล้วก็ใช้ตัวโมเดลที่เป็นตัว3 Pro นะครับกดส่งคำสั่งเข้าไปได้เลยครับโอเคครับตอนนี้ทาง Google Gemini เนี่ยได้มีการสร้างสไลด์ออกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าดูจากตรงนี้นะครับถือได้ว่าค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะครับก็มีการเอาข้อมูลจากไฟล์ PDF นะครับเข้ามาเป็นตัวสไลด์ตามที่เห็นตรงนี้นะครับจริงๆเรามีข้อมูลที่อาจจะเป็นเขียนผ่านตัว PDF หรือแม้กระทั่งว่าเป็น Google Doc เนี่ยที่เป็นข้อมูลตัวหนังสือนะครับก็สามารถเอามาทำเป็นตัวสไลด์หรือว่าเป็น Presentation ลักษณะคล้ายๆประมาณนี้ถือได้ว่ายังสามารถทำได้นะครับแล้วก็ทาง Gemini เนี่ยสามารถทำได้ดีด้วยนะครับวิธีในการนำไปใช้เนี่ยก็ใช้วิธีเดิมเลยนะครับก็คือให้กดที่ปุ่มส่งออกเป็นสไลด์นะครับแล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยด้านล่างมันจะมีตัวหนังสือข้างล่างนะครับพร้อมกับปุ่มว่าเปิดสไลด์นะครับก็ให้เรากดเปิดสไลด์ตรงนี้ได้เลยนะครับหน้าเว็บไซต์มันก็จะพาเข้ามาที่ตัว Google Slide ให้นะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีการตรวจสอบนิดนึงนะครับว่าสิ่งที่ทางตัว Gemini เขามีการทำมาให้หรือแม้กระทั่งการเจนมาให้เนี่ยมันถูกต้องไหมนะครับถ้าเป็นตรงนี้นะครับสิ่งที่สังเกตได้เนี่ยบางรูปเนี่ยเขาอาจจะไปเอามาจากเว็บไซต์ฟรีนะครับอันนี้เราอาจจะต้องลองตรวจสอบอีกทีนึงนะครับว่าเว็บไซต์ที่เขาเอารูปภาพมาให้เนี่ยเราเอาไปใช้ต่อได้ไหมหรือเราจะไปเอารูปภาพจริงๆมาใส่แทนอันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับหน้าต่อไปเนี่ยก็ถือได้ว่าค่อนข้างถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนตามที่เราสั่งไปเลยนะครับก็อาจจะมีบางหน้าที่มันยังไม่สมบูรณ์คุณภาพเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่ประมาณ6 เต็ม 10หรือ7 เต็ม 10ตามที่ผมกล่าวไปนะครับแต่ว่าเพียงเท่านี้เนี่ยมันถือว่าช่วยทุ่นแรงได้แล้วประมาณนึงเลยลองนำไปใช้กันดูนะครับ 3. อินโฟกราฟิกสรุปข้อมูลสำคัญสำหรับใครที่ชอบใช้ Google Gemini ในการหาข้อมูลเชิงลึกข้อมูลสถิติลองเปิดใช้โหมดตัว Canvas ดูนะครับหรือแม้กระทั่งว่าจะลองใช้ตัว Deep Research ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคล้ายๆกับที่ผมกำลังใช้งานอยู่ณตอนนี้นะครับเพราะว่าตัว Deep Research เนี่ยมันจะมีการเรียกใช้ตัว Canvas ขึ้นมาให้โดยอัตโนมัตินะครับพอเราได้ผลลัพธ์ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับสิ่งที่เราจะได้เนี่ยในขั้นแรกนะครับก็คือจะเป็นรายงานที่เป็นลายลักษณ์ตัวอักษรคล้ายๆกับที่เราเห็นตรงนี้นะครับจะมีความละเอียดค่อนข้างเยอะประมาณนึงเลยนะครับซึ่งรายงานตรงเนี้ยมันก็จะเป็นตัวหนังสือมีตัวเลขอะไรปะปนกันใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเราต้องการจะย่อยข้อมูลจากตัวหนังสือที่เยอะๆอย่างนี้นะครับให้กลายเป็นอินโฟกราฟิกที่สามารถเข้าใจได้ง่ายเนี่ยเราก็สามารถกดที่ปุ่มตัวสร้างตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เลือกเป็นอินโฟกราฟิกตรงนี้ได้เลยหลังจากที่เราเลือกแล้วเนี่ยทาง Gemini เขาก็จะมีการประมวลผลแล้วก็จะมีการทำอินโฟกราฟิกให้ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะตามนี้ได้เลยนะครับจากข้อมูลที่มันเป็นตัวหนังสือเยอะๆที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับหลายๆหน้าเนี่ยเขาก็มีการเอาตัวหนังสือมาแปลงเป็นอินโฟกราฟิกมาเน้นตัวเลขที่มันสำคัญสำหรับเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีตัวกราฟต่างๆตรงนี้นะครับข้อมูลไหนสำคัญเขาก็จะเอามาเน้นเป็นอินโฟกราฟิกให้ตามที่เราเห็นตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีบรรยายเล็กๆน้อยๆเพิ่มเข้ามาตรงนี้นะครับก็ถือได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอ่านแล้วจะมีความเข้าใจได้ง่ายกว่าเมื่อสักครู่นี้ค่อนข้างเยอะนะครับอย่าลืมนะครับเวลาที่เราได้ตัวข้อมูลจาก Deep Research มาแล้วได้มาจากอินโฟกราฟิกแล้วเนี่ยให้เราตรวจสอบตัวเลขทั้งหมดอีกทีนึงนะครับว่าถูกต้องหรือไม่นะครับถ้าตรงไหนไม่ถูกต้องเราก็สามารถสั่งเข้าไปเพิ่มได้นะครับทีนี้ถ้าสมมุติว่าจากตัวหน้าจอตรงนี้นะครับถ้าเราต้องการจะนำไปใช้เนี่ยเราก็สามารถใช้วิธีเดียวกันได้นะครับก็คือเราก็มีการกดที่ปุ่มแชร์ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกคัดลอกเนื้อหานะครับแล้วก็เราเอาโค้ดเนี่ยมาวางที่โน้ตแพดแล้วก็มีการกด Save As ตรงนี้แล้วก็ทำเป็นไฟล์ HTML คล้ายๆกับที่ทำในขั้นตอนแรกได้เลยนะครับก็อาจจะตั้งเป็นว่า Infographic ใส่นามสกุลว่า HTML นะครับแล้วก็เลือก Save As Type เป็น All File นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็กด Save เข้าไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดตัวไฟล์ Infographic ให้ดูนะครับว่าผลลัพธ์เนี่ยมันออกมาเป็นยังไงครับโอเคผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยก็แน่นอนว่ามันคือ Infographic เมื่อสักครู่นี้แหละครับแต่ว่าวิธีในการเอาไปใช้งานเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปิดไฟล์อันนี้แล้วก็อาจจะนำเสนอในบริษัทก็ได้นะครับหรือเราจะมีการแคปเจอร์บางส่วนแล้วเอาไปใส่ใน Google Slide เนี่ยก็ถือได้ว่าเราก็ได้ตัวอินโฟกราฟิกที่มันมีกราฟที่ค่อน
อนข้างสวยงามแล้วเนี่ยเอาไปใช้งานได้ง่ายขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ 4. ภาพเคลื่อนไหว3มิติตัว 3D Simulation ที่ผมเปิดให้ดูตอนต้นคลิปนะครับวิธีในการทำเนี่ยคือแบบนี้ครับคำสั่งที่จะใช้เนี่ยก็คือจะเป็นพรอมที่ผมให้ทาง Google Gemini เนี่ยเขามีการคิดมาให้นะครับโดยที่มีการบอกโจทย์ไปคร่าวๆนะครับว่าอยากได้ 3D Simulation เกี่ยวกับระบบสุริยะก็จะได้พรอมออกมาเป็นลักษณะคล้ายๆประมาณนี้นะครับเราก็เอาพรอมตรงนั้นนะครับมาใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับในพรอมนะครับก็คือประมาณว่าให้สร้างตัว Simulation ที่เป็น3มิติเกี่ยวกับตัว Solar System นะครับแล้วก็มีการใช้ TJS ในที่นี้เนี่ยมันคือตัว Library ที่เป็น JavaScript นะครับทำให้สามารถแสดงภาพ3มิติสวยๆบนหน้าเว็บไซต์ได้เลยโดยที่เราหรือว่าคนอื่นเนี่ยเวลาที่เขาจะเปิดดูนะครับไม่ต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมอื่นๆเพิ่มเติมนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เรากดเลือกเครื่องมือแล้วก็ Canvas ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับแล้วก็ใช้ตัวโมเดลที่เป็นตัว3 Pro แบบนี้นะครับแล้วก็กดส่งพร้อมเข้าไปได้เลยครับหลังจากที่เราส่งพร้อมเข้าไปแล้วเนี่ยจะต้องใช้วิธีเดียวกันเลยครับก็คือจะต้องรอให้ทาง Google Gemini เนี่ยเขามีการผลิตผลลัพธ์ออกมาให้นะครับซึ่งผลลัพธ์ที่ว่าเนี่ยมันคือการเขียนโค้ดขึ้นมาทีละบรรทัดนะครับแล้วก็เขามีการแปลผลออกมาเป็นหน้าตาที่เราสามารถดูแล้วเข้าใจได้เนี่ยก็คือผ่านตัว Canvas นะครับโอเคครับตอนนี้ทาง Gemini เนี่ยได้มีการเขียนโค้ดมาให้ผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลองสังเกตตรงโค้ดตรงนี้นะครับเขาจะมีการเขียนโค้ดตามที่ผมมีการสั่งคำสั่งเข้าไปนะครับแล้วก็เราสามารถกดตรงที่ปุ่มตัวแสดงตัวอย่างเนี่ยก็จะสามารถเห็นตัว 3D ที่เราสั่งไปเนี่ยได้แบบประมาณนี้นะครับทีนี้ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะปรับอะไรเพิ่มเติมนะครับจริงๆเราสามารถบรรยายด้วยคำพูดภาษาพูดหรือภาษาเขียนแบบง่ายๆไปได้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่นตัวอย่างที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยดาวเคราะห์ดวงต่างๆเนี่ยมันมีความมืดประมาณนึงนะครับเดี๋ยวผมจะลองสั่งเพิ่มเข้าไปนะครับอาจจะต้องอธิบายไปก่อนนะครับดาวเคราะห์ตอนนี้มันมืดมากเลยจนมองไม่เห็นช่วยปรับให้สว่างและมองเห็นดาวเคราะห์ทุกดวงได้หน่อยผมก็จะมีการสั่งคำสั่งแบบนี้เข้าไปนะครับโอเคครับตอนนี้ทาง Google Gemini เขามีการปรับผลลัพธ์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไปตามที่เห็นตรงนี้เลยนะครับก็ผมมีการสั่งว่าดาวเคราะห์ตอนแรกเนี่ยมันมีความเหมือนกับว่ามืดอยู่แล้วก็มองไม่เห็นนะครับก็ให้ปรับความสว่างขึ้นหน่อยนะครับแล้วก็มีการสั่งเข้าไปเพิ่มอีกหลังจากนี้นะครับก็คือว่าช่วยทำให้ตัวดาวเคราะห์นะครับมันไม่ดูเป็นเหมือนกับว่าเป็นภาพวงกลมที่มันดูไม่มีมิตินะครับทำให้มันมีมิติมากขึ้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการจะเอามาแสดงผลบนคอมพิวเตอร์ของเราคล้ายๆกับที่ผมกำลังเปิดแบบนี้นะครับก็ใช้วิธีเดียวกันเลยครับคือไปคัดลอกโค้ดมานะครับแล้วก็เซฟเป็นไฟล์ .html นะครับเราก็จะสามารถเปิดบนคอมพิวเตอร์ของเราเองเนี่ยได้ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับลองดูความเก่งของทาง Google Gemini ดูนะครับเขามีการที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเลื่อนนะครับในการซูมในการเลื่อนนะครับหรือแม้กระทั่งว่าเนี่ยครับหมุนไปรอบๆเนี่ยก็จะมีการเห็นดีเทลเนี่ยถือได้ว่าทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับลองนำไปใช้กันดูนะครับ 5. การแก้ไขข้อความใน Canvas สำหรับการใช้งานโหมด Canvas ที่ไม่ใช่ตัว Deep Research นะครับเวลาที่เราได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วเนี่ยเราสามารถปรับแต่งแล้วก็แก้ไขข้อความลงไปใน Canvas ได้เลยนะครับโดยที่เราจะพิมพ์ลงไปเองก็ได้นะครับคล้ายๆประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยเราลองสังเกตตรงหน้าจอตรงนี้นะครับเราสามารถพิมพ์ข้อความลงไปได้เลยนะครับประมาณอย่างนี้นะครับทีนี้นอกจากการพิมพ์ข้อความลงไปด้วยตัวเองเนี่ยเรายังสามารถให้ตัว Google Gemini เนี่ยช่วยปรับแต่งข้อความได้ด้วยนะครับเพียงแค่เราลากเมาส์คุมพื้นที่ที่เราต้องการจะให้ Gemini เนี่ยเขามีการช่วยแก้ไขข้อมูลให้นะครับเราก็อาจจะพิมพ์ลงไปเลยประมาณนี้เลยก็ได้นะครับว่าช่วยปรับข้อความตรงนี้ให้อ่านแล้วน้ำตาไหลเลยโอเคครับก็สามารถสั่งพร้อมแบบนี้ได้เลยนะครับพอเราสั่งพร้อมเข้าไปแล้วเนี่ยทาง Google Gemini เนี่ยเขาจะรู้แล้วครับว่าข้อความที่เรามีการไฮไลท์เอาไว้ตรงนี้นะครับโดยใช้เมาส์เลือกเอาไว้นะครับเขาก็จะมีการเปลี่ยนโทนของตัวข้อความเนี่ยให้มันเป็นไปตามที่เราสั่งเข้าไปได้เลยนะครับจากเดิมที่ถ้าเราใช้ในโหมดปกติเนี่ยการที่เราจะสั่งแก้1ครั้งนะครับมันหมายถึงว่าเราก็ต้องคุยในหน้าต่างปกติแล้วก็ให้เขาส่งคำตอบหรือว่าผลลัพธ์ออกมาให้เราใหม่ทั้งหมดเลยซึ่งมันจะใช้เวลาในการรอเนี่ยค่อนข้างนานนะครับแต่การที่เราปรับในตัว Canvas เนี่ยลองสังเกตนะครับพอปรับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยข้อความใหม่มันก็จะขึ้นมาแทนข้อความเดิมแบบนี้ได้เลยนะครับถ้าเราไม่ชอบเราก็อาจจะกดเลือก undo ไปที่เวอร์ชันก่อนหน้านี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถือได้ว่าค่อนข้างสะดวกมากๆเลยนะครับหรือว่าถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่รู้ว่าจะต้องสั่ง Gemini ว่ายังไงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัว Gemini เขาก็จะมีเมนูให้เราเลือกใช้งานได้ด้วยนะครับเช่นให้เราปรับเปลี่ยนความยาวของตัวเนื้อหาตรงนี้นะครับหรือว่าเปลี่ยนโทนน้ำเสียงก็สามารถทำได้นะครับหรือแม้กระทั่งว่าให้ช่วยแนะนำการแก้ไขว่ามีอะไรควรจะต้องเพิ่มเติมเข้าไปบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือในการใช้งานผ่านตัว Canvas นะครับทีนี้ถ้าเราปรับแต่งข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราต้องการจะส่งออกไปที่ Google Doc เนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับโดยการที่เลือกกดแชร์แล้วก็ส่งออกนะครับแล้วก็กดส่งไปยัง Google Doc ได้เลยหลังจากที่กดปุ่มเมื่อสักครู่นี้เนี่ยตัวเบราว์เซอร์นะครับก็จะมีการเปิดตัว Google Doc ให้แล้วก็จะมีการนำข้อมูลเมื่อสักครู่นี้นะครับมาใส่ใน Google Doc ให้ตามที่เห็นตรงนี้เลยนะครับก็ถือได้ว่าจริงๆค่อนข้างสะดวกมากๆนะ
นะครับหลังจากนี้เนี่ยเราจะเอาไปจัดหน้าตาจัดฟอนต์ปรับขนาดฟอนต์หรือแม้กระทั่งว่าจัดรูปแบบอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถทำได้ไม่ยากแล้วนะครับนอกเหนือจาก5ตัวอย่างที่ผมลองทำมาให้ดูแล้วนะครับในตัว Canvas เนี่ยมันยังมีเครื่องมือให้เลือกใช้อีกเพิ่มเติมนะครับยกตัวอย่างเช่นการสร้างเว็บเพจการสร้างแบบทดสอบการสร้างแฟลชการ์ดแล้วก็รวมถึงภาพรวมของเสียงก็คือการให้ AI นะครับหรือ Google Gemini เนี่ยเขามีการเอาข้อมูลใน Canvas เนี่ยมาทำเป็นเสียง AI 2 คนหรืออาจจะ1คนเนี่ยมีการเล่าอธิบายให้เราเข้าใจง่ายๆนะครับซึ่งพวกเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องใช้เทคนิคพิเศษในการทำครับเพียงแค่เรามีข้อมูลหรือแม้กระทั่งเราแนบข้อมูลเข้าไปเนี่ยแล้วก็กดใช้เครื่องมือเหล่านั้นไปเลยนะครับผลลัพธ์เนี่ยมันก็จะออกมาเป็นตามที่เราเลือกเอาไว้นั่นเองนะครับสรุปนะครับจากที่ได้ดูตัวอย่างไปแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมอยู่ดี Google Gemini เนี่ยมันถึงได้เก่งขนาดนี้นะครับตัว Gemini 3 ตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่การอัปเดตธรรมดานะครับแต่มันคือการกระโดดข้ามรุ่นครั้งใหญ่ซึ่งถ้าอ้างอิงจากข้อมูล benchmark ล่าสุดเนี่ยความฉลาดของตัว Gemini เนี่ยถือได้ว่าแซงหน้าคู่แข่งเนี่ยไปหลายๆหมวดเลยนะครับเรียกได้ว่าไม่ได้เก่งแต่พูดอย่างเดียวแล้วแต่ยังสามารถทำงานแล้วก็เขียนโค้ดได้เก่งด้วยจนเราสามารถนำมาใช้สร้างเครื่องมือต่างๆแบบที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะครับใครที่ลองใช้แล้วใช้ทำอะไรอยู่ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่ด้านล่างได้นะครับสำหรับท่านไหนหรือว่าองค์กรไหนอยากให้พนักงานสามารถใช้งานตัว ChatGPT Google Gemini หรือว่า Gen AI ตัวอื่นมาช่วยในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมมีเปิดคอร์สอบรมอยู่นะครับชื่อหลักสูตรว่า Gen AI for Business เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใน description สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สำรองที่นั่งกันได้นะครับและถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับขอให้สนุกกับการใช้ Google Gemini ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ